เดี๋ยวเราจะมาดูสินค้าขายดีทางร้าน MFM ไก่สดกันครับเริ่มจากตัวนี้เลยโครงไก่นะครับมีทั้งโครง CP และโครงธรรมดานะครับตัวใหญ่เนื้อเยอะเหมือนกันขาไก่ตีนไก่นี่แหละครับขายดีเลยมาเท่าไหร่ก็หมดครับสะโพกนะครับแม่ต้องบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งเล็กบอกได้นะครับคัดไซส์กันได้เลยนะครับหนังบีนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกมาเท่าไหร่ก็หมดเหมือนกันนะครับเอาไปทำไก่เขย่าก็ดีนะอ้าวน่องครับโอ้โหนี่เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือทอดก็ได้นะครับติ่งบีเอาไปย่างเลยครับและอกไก่ครับโอ้โหของเราสวยแล้วใหญ่ไม้สดใหม่ทุกวันเนาะและสันในครับวันนี้เอาไปทำในร้านบาร์บีคิว